ตรงนี้เป็นเส้นทางผ่านที่เราจะไปสู่เป้าหมายนะครับก็เลยแวะเข้ามาเส้นทางนี้ก่อนเป็นเส้นทางที่ไปสู่น้ำตก4ขีดนะฮะเขาบอกว่าต้องเข้าไปประมาณ10กิโลนะฮะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยไม่ร้อนครับเราก็เลยขอแวะสักแป๊บหนึ่งเพื่อเข้าไปดูเส้นทางแล้วก็หากมีความน่าสนใจเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาทีมงานเข้ามาสำรวจเพิ่มเติมนะเพื่อนๆสำหรับพื้นที่ตรงนี้ดูแล้วถนนหนทางเนี่ยน่าขี่เข้าไปมากเลยร่มรื่นสัก1 นาทีแล้วก็สต็อปลงเฟซอะไรได้เท่าไหร่นะคะคนละ20 บาทแล้วข้ามมาคนไทยแล้วนี่ มาจากไหนคะเนี่ยก็สมุนค่ะเรื่องธรรมดาใช่ไหมเนี่ยช่วยเขาไทยนะธรรมดาเนาะอันนี้ของเดินแบบนำหน้าแบบซิ้วเลยแต่อยากเห็นน้ำตกมากเป็นอุทยานแห่งชาตินะเพื่อนๆที่เนี่ยผมเห็นป้ายทางเข้าผมนึกว่าเป็นน้ำตกเล็กๆแต่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับสวยงามแล้วก็อลังการมากใหญ่มากโอ้เดี๋ยวเราสอบถามพนักเนี่ยพี่ผู้หญิงเนี่ยมีพื้นที่สำหรับไว้ในการเดินป่าไหมอะไรเงี้ยที่ของอุทยานเนี่ยเขามีพื้นที่ลักษณะแบบนั้นเนี่ยให้เราลงตรงไหนคือจุดที่สวยล่ะจะได้หน้าที่อยู่ในช่วงโควิดที่ไม่สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงเล่นน้ำได้อย่างปกตินะฮะเพราะว่าจะดูแลในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำเนี่ยค่อนข้างยากเพื่อนๆเราเข้าใจมีหลายๆปัจจัยที่ทำไมต้องห้าม เ
มีหลายๆจุดนะครับที่เขาทำเป็นฝายชะลอน้ำเพื่อให้เป็นวังในการนั่งเล่นหรือว่าเป็นทางเดิน เดี๋ยวเราไปจุดนู้นกันเป้มาได้ไหมเนี่ยปูเป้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 หาตัวเบลเลอร์เลยอะเยอะเลยอะแปลกจังต้นนี้ ต้นพร้าวใบหนามันเหมือนต้นมะพร้าวเพื่อนๆแต่ไม่ใช่แปลกอะแต่ตอนไม่เคยเห็นต้นนี้เลยอะเหมือนภาพในจินตนาการทุกอย่างเพื่อนๆที่เราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตในที่เขาอัปเดตรูปสวยๆต่างๆเนี่ยสถานที่เนี่ยแต่ตอนเพิ่งเคยเห็นมันคุ้มค่าที่ได้เข้ามา
อ้เพื่อจะมาเนี่ยคุณแม่ฝนลงโอ้เร็วๆคือให้5 ดาวเลยเพื่อนๆสำหรับสถานที่แห่งนี้สมแล้วที่ตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวจะพาทีมงานแวะมาเที่ยวอีกนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงหน้าฝนนะต้องทำใจกระเป๋าเสื้อผ้าเลยเปียกมาละจับมือจับดีๆจับดีๆจับให้เต็มมือไม่ใช่เอานิ้วเกี่ยวอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาที่ศาลานี้เดี๋ยวเขาวิ่งไปที่รถก่อนเขาไปที่กระเป๋าเสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวเราไปที่กระเป๋าเสื้อผ้าไปA few moments later. km จาก10 กิโลเมตร ฮะเขามีเหรอ เขามีด้วยแต่ว่าอยู่ที่หน่วยของเขานะมันจะเป็นทางขึ้น
ขึ้นสู่ภูเขาสูงกว่าระดับน้ำทะเลอ่ะ 3,300 เมตร ไม่งั้นอีก2-3 ชั่วโมงอ่ะ อืม ถึงสุราษฎร์ค่ำแน่เรา ไม่ถ้าออกจากพื้นที่เนี่ยก็โอเค เพราะว่าอันนี้ของเขาก็แทบไม่หมุนเลย โอเคงั้นกลับไปทางเดิมแล้วเดี๋ยวไปตั้งไว้ให้ใหม่ ก็เดี๋ยวพี่เต้ไป เข้าน้ อ่า ำโทรศัพท์ระวังน้ำหาอะไรกินๆหน่อย วิดีโอชุดนี้ก็เป็น EP พิเศษที่พวกเราพาเพื่อนๆแวะเข้ามาน้ำตกสี่ขีดแห่งนี้นะฮะ เป็นสถานที่ที่สวยงามขนาดไหน ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสถานีหน้า ดูซิว่าเราจะพาเพื่อนๆไปไหนอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีดครับ